ทีนี้4คดีร้อนที่เป็นประเด็นนะทั้งจะเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองหรือเปล่านะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสถานการณ์ความไม่แน่นอนที่ฉุดความเชื่อมั่นเศรษฐกิจอยู่ในเวลานี้4คดีร้อนเนี่ยมีคดีอะไรบ้างที่น่าสนใจยังไงแล้วมีโอกาสความเป็นไปได้อย่างไรเริ่มคดีแรกก่อนครับเรื่องถอดนายกรัฐมนตรีนะมีการร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญโดยสว40ท่านเข้าชื่อกันร้องผ่านประธานวุฒิสภานะขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินนายพิชิตชื่นบานสิ้นสุดลงเฉพาะตัวหรือไม่ศาลให้คู่กรณียื่นบัญชีระบุพยานหลักฐานในวันที่17มิถุนายนนะกำหนดนัดพิจารณาต่อวันที่18มิถุนายนครับซึ่งวันนี้นะก็จะเป็นวันที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านพิจารณากันนะว่าจะมีการเปิดไต่สวนหรือไม่ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ต้องติดตามว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านจะให้เปิดไต่สวนหรือไม่นะเพราะว่าทั้งสองฝ่ายได้มีการส่งบัญชีพยานมาแล้วนะแล้วศาลรัฐธรรมนูญท่านจะนัดไต่สวนหรือไม่อย่างไรนัดวันไหนไปถึงวันไหนยังไงอันนี้น่าจะชัดเจนวันนี้แต่วันนี้คดีนี้จะยังไม่มีคำตัดสินครับจะยังไม่มีคำตัดสินของศาลออกมาจะมีเพียงความคืบหน้าว่าจะมีการเปิดไต่สวนหรือไม่แล้วถ้าไต่สวนกี่วันกี่นัดนะแต่สุดท้ายถ้าคดีนี้นายกเศรษฐารอดนะก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ถ้าไม่รอดโทษหนักสุดนี่ไม่มีเรื่องจำคุกแต่คือพ้นจากการเป็นนายกแล้วก็ต้องเลือกนายกคนใหม่ขึ้นมาทีนี้ก็ต้องเลือกกันในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งสวไม่มีส่วนอันนี้คือคดีแรกครับนะคดีกรณีของ40สวร้องเศรษฐาทวีสินผิดจริยธรรมลุ้นว่าจะมีการเปิดไต่สวนหรือไม่นะถัดมาอีกคดีหนึ่งทีนี้ศาลรัฐธรรมนูญนัดพิจารณาคดียุบพรรคก้าวไกลครับวันนี้นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งคดียุบพรรคก้าวไกลนะหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีการให้กกต.ส่งบัญชีพยานมาว่าเป็นพยานหลักฐานที่มีการระบุอยู่มีอะไรบ้างนะคดียุบพรรคก้าวไกลวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็จะมีการพิจารณาว่าจะนัดไต่สวนพยานหรือไม่นะเพราะฉะนั้นวันนี้จะชัดเจนนะว่าหลักฐานที่ได้มาจากกกตเนี่ยเพียงพอหรือยังที่จะวินิจฉัยเพราะว่าคำชี้แจงของก้าวไกลก็มาแล้วกกตให้กกตส่งเพิ่มเติมมากกตก็ส่งมาแล้ววันนี้เนี่ยคณะตุลาการก็จะประชุมหารือกันว่าหลักฐานเพียงพอหรือไม่ถ้ายังไม่เพียงพอเอาเปิดไต่สวนนะจะไต่สวนกี่วันอย่างไรนะเพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งคดีที่ยังไม่มีคำตัดสินวันนี้สำหรับคดีนี้ครับนะลุ้นเปิดไต่สวนหรือเปล่าเรื่องยุบพรรคก้าวไกลแต่ถ้าถึงที่สุดแล้วถ้ามีการพิจารณาวินิจฉัยเมื่อไหร่สมมุติว่ายกคำร้องพรรคก้าวไกลก็รอดแต่ถ้ายุบพรรคนะถ้ายุบพรรคเนี่ยกรรมการบริหารพรรคก็จะต้องถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งก็จะคนที่เป็นสสก็พ้นจากการเป็นสสไปนะซึ่งมีอยู่กี่คนนะก็ไปไล่ดูก็มีอยู่ไม่เยอะหรอกนะแล้วคนอื่นๆล่ะก็ต้องไปหาพรรคสังกัดใหม่แล้วจะไปอยู่พรรคไหนนะที่ตามกระแสข่าวว่าจะมีบางส่วนไปอยู่พรรคขั้วรัฐบาลเนี่ยจะมีจริงหรือเปล่าแล้วจะมีเยอะไหมแล้วมันก็จะเปลี่ยนดุลทางการเมืองแค่ไหนนะคำว่าเปลี่ยนดุลทางการเมืองเนี่ยรวมไปถึงในพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันด้วยถ้าเกิดว่าไปเติมพรรคไหนพรรคนั้นก็มีสสเยอะขึ้นอำนาจต่อรองของพรรคนั้นก็เยอะขึ้นนะเพราะฉะนั้นนี่คือผลทางการเมืองแต่ยังไม่ใช่วันนี้นะแล้วก็ถัดมาอีกคดีหนึ่งครับทีนี้นะอีกคดีหนึ่งที่น่าสนใจก็คือศาลรัฐธรรมนูญนัดวินิจฉัยชี้ขาดคือนัดวินิจฉัยชี้ขาดเลยว่า4มาตราในกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสวเนี่ยขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ครับวันนี้ศาลนัดตัดสินน่ะพูดง่ายๆคดีนี้มาจากไหนศาลปกครองกลางเนี่ยส่งคำโต้แย้งของผู้ถูกฟ้องมาเขาอ้างว่าเฮ้ยกฎหมายที่เขาถูกดำเนินการโดยศาลปกครองเนี่ยนะเขาถูกดำเนินการอยู่ที่ศาลปกครองเนี่ยเขาดำเนินการที่ศาลปกครองเนี่ยมันขัดรัฐธรรมนูญศาลปกครองก็เลยต้องส่งอันนี้ไปศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยชี้ขาด
ก็มีอยู่4มาตราที่เป็นประเด็นกัน วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยชี้ขาดว่ามันขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่นะนัดลงมติกันวันนี้ แล้วถ้าไม่ขัดก็ไม่มีปัญหาอะไร ค่ะ นะก็ส่งกลับไปที่ศาลปกครองว่ากฎหมายนี้ไม่ขัดนะคดีที่ศาลปกครองกำลังพิจารณาอยู่ท่านก็ว่าไปนะแล้วก็นัยยะอีกอย่างหนึ่งต่อการเลือกสวในขณะนี้ก็คือเดินต่อค่ะแต่ถ้า4มาตรานั้นขัดรัฐธรรมนูญนะหรือมาตรา1มาตราใดขัดรัฐธรรมนูญก็อาจจะนำไปสู่การฟ้องร้องทำให้การเลือกสวที่เกิดขึ้นเฮ้ยคุณเอากฎหมายที่ขัดรัฐธรรมนูญมาดำเนินการนะในการสรรหาเลือกได้มาซึ่งสวเพราะฉะนั้นการเลือกสวนี่เป็นโมฆะก็อาจจะมีคนไปร้องนะแล้วก็อ้างว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วไงว่ามันขัดรัฐธรรมนูญอันนี้คือสเต็ปถัดไปยังจะไม่มีการวินิจฉัยว่าการเลือกสวเป็นโมฆะไม่มีวันนี้มากสุดคือวินิจฉัยว่ากฎหมาย4มาตราไหนบ้างขัดหรือไม่ขัดรัฐธรรมนูญแล้วสมมุติบอกว่าขัดก็จะมีคนร้องว่าทำให้การเลือกตั้งมีปัญหาหรือเปล่านั่นเป็นสเต็ปถัดไปอีกนะเพราะฉะนั้นนี่คือความเป็นไปได้ของแต่ละคดีคือจะเห็นได้ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวาถึงขนาดว่าเป็นวันโลกาวินาศนะแต่แน่นอนในแง่ของการพยายามปลุกเร้าให้เกิดความรู้สึกตื่นเต้นก็จะมีการปลุกเร้ามากเป็นพิเศษแต่คดีเดียวที่ลุ้นนะว่าถึงคุกถึงตารางเนี่ยคือคดีนี้ครับคดีของอดีตนายกทักษิณนักโทษที่อยู่ระหว่างการพักโทษแล้วคดี112ที่เจ้าตัวเนี่ยมีการกระทำตั้งแต่โน้นระหว่างที่ดีคดีอยู่ต่างประเทศนะจะไปพบอัยการหลังจากที่อัยการสูงสุดสั่งฟ้องไปแล้วคดี112แล้วอัยการนัดหมายตอนแรกเนี่ยอ้างว่าป่วยโควิดเลื่อนนะอัยการท่านก็พิจารณามีใบรับรองแพทย์ชัดเจนนะก็นัดใหม่ให้มารายงานตัวเพื่อนำตัวไปส่งฟ้องศาลคดีนี้ไปศาลอาญาครับทีเนี้ยแล้วคดี112กับพรบคอมมี2ข้อหาหนักวันนี้คุณทักษิณจะไปหรือเปล่าทนายความยืนยันว่าไป1,000,000%ไปก็ไปถ้าไปปุ๊บอัยการจะทำยังไงนะไอ้ที่ร้องมีข่าวว่าร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยนะตกลงท่านอัยการสูงสุดว่ายังไง2ถ้าตรงนั้นตกไปหรือไม่ได้มีการร้องนะเมื่อวานนี้นักข่าวไปถามทนายคุณทักษิณทนายคุณทักษิณบอกเฮ้ยมันไม่ได้มีอะไรเรื่องร้องขอความเป็นธรรมสมมุติว่ามันไม่ได้มีการร้องหรือตีตกไปก็ต้องเอาตัวคุณทักษิณไปฟ้องศาลแล้วไปฟ้องศาลก็จะต้องขอประกันตัวทีนี้จากผู้ต้องหาก็จะเป็นจำเลยพอเป็นจำเลยก็เหมือนคดีอาญาอื่นจะต้องขอศาลประกันตัวเพื่อจะได้ไม่ต้องถูกคุมขังระหว่างดำเนินคดีแล้วศาลจะให้ประกันหรือเปล่าเนี่ยอันนี้คือต้องจับตาดูครับวันนี้ถ้าศาลให้ประกันคุณทักษิณก็ออกมาสู้คดีอยู่ข้างนอกเหมือนคนอื่นที่โดน112สสพรรคก้าวไกลนี่ทั้งนั้นน่ะมีเฉพาะคนที่โดน112ได้ประกันหมดเลยสสก้าวไกลแล้วก็แกนนำอีกหลายคนนะ3 นิ้วอีกหลายๆคนเพนกวินรุ้งอันนี้ก็112แล้วได้ประกันหมดก็อยู่ที่ว่าคุณทักษิณจะได้ประกันหรือไม่หรือถ้าไม่ได้ประกันอาจเห็นว่าเป็นคดีร้ายแรงแล้วถ้าได้ประกันตัวอาจจะมีผลเป็นผู้มีอิทธิพลไงอาจจะออกมาเคลื่อนไหวออกจะมาดำเนินการกระทบกับเรื่องคดีหรือเดิมเคยมีพฤติกรรมหลบหนีมาแล้วมีการโจมตีกระบวนการยุติธรรมด้วยในอดีตนะถ้าเกิดไม่ให้ประกันก็คุมตัวเข้าเรือนจำตามที่อธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยไว้ก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นหนทางของคุณทักษิณมี2ทางถ้าไปแล้วจะได้กลับบ้านคืนนี้หรือไปแล้วไปนอนเรือนจำคืนนี้มี2ทางเพราะฉะนั้นที่ลุ้นหนักสุดก็น่าจะเป็นคุณทักษิณมาเพราะอื่นคดีอื่นเนี่ยไม่มีเรื่องติดคุกติดตารางไม่มีก็ลุ้นหลายสเต็ปนะคดีนายทักษิณนะลุ้นอย่างแรกเลยจะไปไหมอันนี้สเต็ปแรกจะไปไหม9 โมงเชื่อทนายไหมล่ะเชื่อวิปรัฐบาลไหมล่ะที่เขาบอกว่าไปแน่นะมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะสเต็ปที่2ก็คือลุ้นว่าจะได้ประกันไหมถ้าหากว่าไปแสดงว่ามั่นใจว่าได้ประกันแน่ถึงไปหรือเปล่าใช่ไหมคะก็ทุกอย่างอยู่ที่การพิจารณาของศาลถ้าเกิดว่าไปนะฮะแล้วคุณยิ่งรักยิ่งลุ่มหลงนะ
ณเดชน์ฮะพัฒนเดชอาสาสภกิจเมื่อเช้านี้โพสต์เฟซบุ๊กนะอยู่ๆก็ลำพึงลำพันขึ้นมา ค่ะ ประเด็นการเมือง บอกว่าเหิมเกลิมถ้าคุณเข้าใจความหมายของคำนี้ไปทางเดียวกับผม คุณน่าจะพอเดาอนาคตของประเทศได้นี่ฮะณเดชน์ฮะเหิมเกลิมนะไม่รู้หมายถึงใครนะเหิมเกลิมเนี่ยถ้าคุณเข้าใจความหมายของคำนี้ไปทางเดียวกับผม คุณน่าจะพอเดาอนาคตของประเทศได้ แต่ในขณะเดียวกันทนายวันชัยสอนสิรินะวันก่อนในโพสต์เฟซบุ๊กว่า18 มิถุนาโลกาวินาศใครจะวินาศกันแน่นะแล้วก็สรุปเลยว่ามุมของทนายวันชัยสอนสิรินี่บอกว่าไม่มีวันโลกาวินาศหรอกนะรัฐบาลจะพังก้าวไกลจะโดนยุบสวจะเป็นโมฆะทักษิณไม่หนีก็ติดคุกเลอะเทอะสววันชัยสรุปเลยคดียุบพรรคก้าวไกล ค่ะ คดีนายกเศรษฐาวันนี้ไม่มีคำวินิจฉัยอะไร แล้วก็คดีเลือกสวคดีกฎหมายเลือกสวว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่าถ้าขัดมันก็ไม่ได้โลกาวินาศอะไรก็กลับไปดำเนินการใหม่อย่างมาก ค่ะ นะแล้วก็คดีของคุณทักษิณนะคุณสววันชัยสอนสิริเนี่ยบอกว่าก็ลุ้นคุณทักษิณไปนะหรือไม่ไปถ้าไปจะได้ประกันหรือเปล่านะแล้วก็เชื่อได้ว่าเจ้าตัวเองเนี่ยนะถ้าไปก็ยื่นขอประกันแล้วสู้คดีกันไป ค่ะ นะไม่เห็นมีใครต้องหนีมีใครต้องติดคุกเลย ค่ะ นี่สววันชัยสอนสิริกล่าว ค่ะ อาจารย์วันชัยเนี่ยมั่นใจว่าคุณทักษิณเนี่ยจะได้ประกันตัว ในขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ท่านอดีตอัยการสูงสุดนะมีการโพสต์ข้อกฎหมายว่าเงื่อนไขในการพิจารณาของศาลท่านเนี่ยว่าจะได้ประกันไม่ได้ประกันเนี่ยมันมีรายละเอียดอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นศาลท่านก็ต้องทำตามกฎหมาย แล้วเปลวสีเงินคนปลายซอยฮะวันเริ่มต้นสู่วันสิ้นสุดนี่ชื่อบทความ มีชะตากรรมของ3 คนนะซึ่งเป็นตัวละครเอกในแต่ละคดี